แล้วเดี๋ยวแม่เอาไปปล่อยพอแล้ววันนี้ก็ได้ไปแล้ว1 ตัวน่ะพอแล้วลูกพอแล้วนะแม่เอาไปปล่อยนะสงสารมันนะแม่ไปปล่อยนะสงสารมัน